อ้าวสวัสดีนะครับประชาชื่นสวัสดีนะครับแล้วก็สวัสดีปีใหม่คนดูด้วยอันนี้เป็นเทปถือว่าเป็นเทปกรณีพิเศษแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่รู้อะไรเลยปกติเราก็จะเดินทางออกไปข้างนอกใช่ไหมครับแล้วก็ไปคุยกับคนนู้นคนนี้ก็ว่ากันไปเพื่อไปหาวิถีของเขาว่าเขาชอบอะไรเขาทำอะไรกันอยู่แล้วก็เขาหาวิธีการใช้ชีวิตแบบมีความสุขได้ยังไงคราวนี้มันต้องย้อนกลับมาที่ตัวเราเองบ้างและในการเริ่มต้นปีใหม่เนี่ยเราควรจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยนะครับวันนี้เนี่ยให้น้องๆไปทำกันบ้านกันมาแล้วก็น่าจะมีหลายคำถามซึ่งผมก็ยังไม่รู้จริงๆนะหลายคำถามที่ใครก็ไม่รู้ถามเข้ามาแล้วก็ตอนนี้อยู่ในไฟล์นี้แล้วซึ่งเดี๋ยวจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับแจ๋วเลยโหนี่เพิ่งส่งข้อความกันเมื่อกี้เลยตายแล้วสวัสดีครับผมณนนท์ กรพัฒน์ครับส่งตรงจากไทเปนะครับคำถามที่จะถามคุณธนกิจนะครับก็คือสิ่งใดครับเรื่องไหนที่ทำให้คุณธนกิจนะครับเศร้าหมองใจได้ในปี 2022 นะครับและวิธีแก้คืออะไรครับเศร้าหมองใช้คำว่าเศร้าหมองเลยนะเศร้าหมองเนี่ยมันถ้าเทียบความเสียใจแล้วเนี่ยมันจะมากกว่าคำว่าเสียใจปกติปีนี้ถ้ารู้สึกเศร้าหมองเลยนะพี่รู้สึกว่ามีเวลาให้กับตัวเองน้อยเกินไปทำให้พี่เศร้าหมองมีเวลาให้กับตัวเองไม่ใช่ว่าไม่ดูแลตัวเองนะดูแลตัวเองแต่ว่ารู้สึกว่ามันเบียดยังไงไม่รู้อ่ะก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องเบาลงหน่อยเบาลงไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่าเบาลงแบบระบบการจัดสรรเวลามันอาจจะต้องดีกว่านี้ขึ้นมานิดนึงและวิธีการแก้ก็คืออยู่กับมันไปก่อนหาความสุขจากระหว่างวันได้พอได้หาความสุขจากเพื่อนที่ทำงานด้วยกันได้ก็นั่นก็เป็นวิธีแก้ที่แก้ช็อตแก้ไขในปีที่แล้วแต่ว่าปีนี้ก็น่าจะต้องอยู่ที่ระบบจัดการว่ะอันไหนอาจจะต้องแบบแบ่งไว้ก็ต้องแบ่งไว้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนี่คือคำตอบโอ้โหสวัสดีครับพี่ว่านสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนที่มีโอกาสได้แบบร่วมสังสรรค์ปาร์ตี้กับพี่ว่านครั้งแรกนะครับตอนนั้นเราก็ไลฟ์ร้องเพลงกันอยู่แล้วพี่ว่านก็โผล่มาแล้วเราก็ร่วมสังสรรค์ปาร์ตี้กินดื่มกันแล้วเราก็สงสัยมาตลอดครับว่าเมื่อไหร่จะกลับไม่ใช่ อยากให้อยู่นานๆแต่สงสัยเหลือเกินว่าทำไมพี่ว่านคอแข็งขนาดนั้นคือได้มีโอกาสไปเสริมเหล็กข้ออ้อยหรือว่าทำอะไรมากับร่างกายหรือเปล่าทำไมน้ำมอลไหลลงไปไม่มีผลนะเขาเลยถึงเหมือนกินน้ำเปล่าเลยใช่และสำหรับผมเอาเองก็คือคอแข็งมากแล้วเจอพี่ว่านเข้าไปคือจำได้ว่าวันนั้นเราเละเลยตอนนั้นถามพี่ว่านว่านี่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอรู้สึกอะไรพี่แต่ตอนนั้นลิ้นพี่ไหลออกมาเลยนะเพราะฉะนั้นคำถามพวกเราก็คือร่างกายของพี่ว่านทำด้วยอะไรเป็นอะไรครับแข็งแรงจังเลยคำถามที่ดีคือผมว่าอย่างนี้นะเราไม่ได้สนับสนุนให้ใครดื่มนะแต่ว่าผมว่ากุญแจหลักของมันของการที่อยู่ดีเราจะโผล่ไปปรากฏตัวที่บริษัทออฟฟิศเทพลีลาอย่างเงี้ยแล้วไปโดยไม่รู้อิโหนอิเหน่ชวนเขาคุยเรื่องงานเลยมันก็คงไม่ใช่มันก็เลยทุกอย่างมันอาจจะต้องถูกละลายพฤติกรรมก่อนอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ง่ายสุดใช้คำนี้แล้วกันไม่งั้นมันจะเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เนี่ยมันผิดไหมจริงๆมันผิดต่อร่างกายแต่มันอาจจะดีต่อบทสนทนาสำหรับคนที่ยังไม่สนิทฉะนั้นมันก็โอเคก็ไปได้ก็เรียกว่าเป็นวาระแล้วกันกินเป็นวาระอันไหนที่มันเบาก็เบาอันไหนไม่ต้องกินก็ไม่ต้องกินแต่อย่างวันนั้นน่ะถือว่าเป็นเดย์วันน่ะมันต้องเต็มที่ดิผมก็ประมาณนั้นส่วนพี่เวงเนี่ยบอบบางเองอันนี้ช่วยไม่ได้ผมก็ช่วยไม่ได้จริงๆแต่มันอย่างสำคัญก็คือมันต้องมีบาลานซ์ผมว่านะก็คือว่าโอเควันนี้เราทำแย่พรุ่งนี้ก็ต้องรู้วิธีการของมันหน่อยพักหน่อยอัดน้ำเปล่าหรือว่าอาหารที่มันแบบช่วยเหลือเราได้กินผักกินหญ้าหน่อยให้มันมีระบบขับถ่ายมันรันปกติได้ผมว่ามันก็ร่างกายไม่ได้เกิดชีวิตไม่ได้เกิดสมดุลหน่อยผมว่าประมาณนั้นครับไม่ได้มีความพิเศษในระบบกายภาพผมใช่จะขายแล้วนี่คันนี้จะขายแล้วถ้าเฮียเป็นแบบในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ที่อยู่ดีด็อกเตอร์สเตรนจ์ร่ายเวทมนต์แล้วก็ทั้งโลกลืมว่าคุณคือว่านธนกิจหลังจากนั้นคุณจะทำยังไงต่อไปดีนะดูมาแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ดูมาจบเลยนะถ้าวันหนึ่งด็อกเตอร์สเตรนจ์ร่ายไม่เป็นผมเลยไม่น่าเป็นไรปะวะก็จะได้ไปทำเรื่องใหม่ๆเพราะปัญหาเรื่องงานการไม่ใช่ประเด็นของการถูกลืมนะปัญหาของการถูกลืมว่าเราเป็นใครคือคนรอบชีวิตเรามากกว่าพ่อแม่
แฟนเพื่อนร่วมงานอันเนี้ยหนักกว่าโอเคพรุ่งนี้ขึ้นไปร้องเพลงแล้วคนไม่รู้จักว่านี่เป็นใครเลยยังร้องเพลงได้นะแล้วก็เริ่มกันใหม่แต่ถ้าอยู่ดีพี่เปิดประตูออฟฟิศเข้ามาแล้วแบบทรายบอกมึงใครเนี่ยพี่อันนี้เรื่องใหญ่แล้วนะเป็นเรื่องใหม่ที่แบบเฮ้ยน้องครับนั่งลงก่อนนี่ไงเราเคยมีรูปนี่หรือเปล่าที่อะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเรื่องความสัมพันธ์แม่งเป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นน่ะเราต้องโกยความเรียกว่าโกยเพื่อนโกยมิตรภาพกลับมาก่อนอะเรื่องอาชีพไม่น่าเป็นไรเดี๋ยวพอถ้าพี่พอทำหลายอย่างได้อยู่น่าจะรอดน่าจะไม่อดตายอาจจะไปเชี่ยเปลี่ยนได้ก็เท่เหมือนกันนะไปแบบถ่ายภาพสตรีทแล้วก็ไปขายไปปรับโฉมให้กับร้านข้าวแกงสักร้านหนึ่งแล้วก็แบบขอหุ้นด้วยหน่อยหนึ่งอะไรก็น่าสนใจนะกูอยากทำหลายอย่างด้วยว่ะเจ๋งว่ะไอเนี่ยถ้าคนลืมว่ามันเป็นใครเนี่ยน่าถามมากว่ะ ว่านเนี่ยคิดว่าชีวิตแบบไหนเป็นชีวิตที่มีความสุข แล้วก็สิ่งใดที่จะทำให้ชีวิตว่านมีความสุขบ้างครับ ชีวิตแบบไหนคือชีวิตที่มีความสุขก็เบสิกปะวะทิวคือความปกติอ่ะมันคือความมีความสุขพี่ยังยืนยันเรื่องนี้อยู่นะความปกติเราเคยเป็นแบบนี้แล้วเราก็เป็นแบบนี้มันแปลว่ามันกำลังเป็นไปได้ด้วยดีนี่ไงมันก็เลยชอบที่เป็นแบบนี้ก็มีความสุขดีแล้วอะไรบ้างที่จะทำให้มีความสุขก็อาจจะเป็นสิ่งคล้ายๆเดิมที่เรารู้สึกว่าอย่างเพื่อนเรามีเพื่อนมาพร้อมกันมาถ้ากูไม่มีความสุขกับมึงกูเลิกทำไปตั้งนานแล้วไม่สิกูเลิกเป็นเพื่อนกับมึงมาตั้งระหว่างทางแล้วก็รู้สึกว่าการมีทิวอยู่ในชีวิตก็เป็นความสุขดีก็เลยยังเป็นเพื่อนกันอยู่มันไม่ใช่ข้าวของแล้วอะมันเป็นเรื่องของอาการมากกว่าของแค่คนเรามันรู้สึกได้นะเหมือนแบบวันนี้แม่งแปลกที่ว่าคือที่ทำอยู่ไม่สบายใจเลยเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นกลิ่นที่คุณควรจะต้องสำรวจตัวเองแล้วว่าอันนั้นมันคืออะไรที่มันไม่ปกติแล้วมันไม่เหมือนเดิมโอ้ยปราโมท สวัสดีครับ ครับ ผมโอ๊ตปราโมทครับเห็นว่าคุณว่านเขาอยากให้มีคำถามนะครับถามคุณว่านนะครับ คอนเทนต์นี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าคำถามที่ผมจะถามเนี่ยขอโทษทีครับกล้องสั่นไปนิดนึงเพราะว่าอยู่บนรถนะฮะโทษที คำถามที่ผมจะถามคุณว่านเนี่ยผมอยากจะถามคุณว่านว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานครับผมรอไปงานแต่งคุณว่านอยู่ครับขอบคุณครับ คำถามนี้เบสิกโอ๊ต เมื่อไหร่จะแต่งงานอันเนี้ยมันแล้วแต่เลยแล้วแต่คือแล้วแต่ใครแล้วแต่กูเข้าใจปะคือมันก็ได้มันก็แต่งได้แต่ว่ามันก็ด้วยความที่มันการแต่งงานเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนสองคนและครอบครัวสองครอบครัวคบกันมาคบกันไปเนี่ยดีไหมดีถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้คบกันมาถึงวันนี้ใช่ไหมครับจริงๆแล้วยุคใหม่เนี่ยนะครับเมื่อทุกอย่างมันเปิดกว้างขนาดเนี้ยเปิดกว้างขนาดที่ว่าอยากจะแต่งงานสมรสไม่เขาเรียกว่าอะไรนะสมรสไม่เกี่ยวกับเพศหรือกินอยู่กัน move in มาอยู่ด้วยกันก็มีถมไปต่างคนต่างแต่งงานกันโดยไม่ต้องเปลี่ยนนามสกุลก็มีถมไปไม่ต้องเอามีเงินกองกลางของบ้านบางบ้านเขาก็ทำแบบนั้นต่างคนต่างหาต่างคนต่างใช้ก็มีถมไปฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมว่ามันยืดหยุ่นมากไปหมดสำหรับผมเนี่ยผมก็ยินดีตลอดเวลาเพราะว่าการมีใครสักคนอยู่ข้างๆมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วแล้วถ้าคบกันมายิ่งอยู่กันไปนานๆแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเพื่อนเป็นคู่ชีวิตที่ดีต่อกันปรารถนาดีต่อกันแค่นี้ประมาณนี้พอแล้วก็ถ้าจัดงานเมื่อไหร่เนี่ยยังไงกูเชิญมึงอยู่แล้วโอ๊ตมึงไม่ต้องกังวลมึงเป็นแบบท็อป20ที่กูต้องเชิญอยู่แล้วหรือเปล่ามึงถามมึงยี่โอ๊ตโถเอ้ยถ้ากูถามเรื่องนี้กลับไปแล้วมึงจะสะเทือนใจแต่ละหน่วยครับว่านธนกิจนะครับอย่างที่คุณตอบหลายๆคำถามที่ผ่านมาผมก็เชื่อมั่นในคำตอบของคุณแล้วก็เชื่อมั่นในความคิดของคุณเสมอมานะครับจริงๆว่านธนกิจเป็นคนที่มีข้อดีที่เพื่อนชอบในตัวเขาเยอะมากนะถ้าให้พูดสิ่งที่เราชอบมันคงไม่จบเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตถามถึงนะครับข้อเสียของว่านธนกิจที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะปรับปรุงในปีนี้หรือปีถัดไปมันมีอะไรมันน่าจะตอบได้ง่ายกว่าเจอกันในประชาชื่นครับแน่เดี๋ยวทำช่องแล้วพูดมีหัวมีท้ายผมว่าปีที่ผ่านมาผมแบ่งเวลาให้กับงานชิ้นต่างๆได้ดีไม่เพียงพอคือวันที่พี่รู้สึกแย่สุดๆคือวันที่พี่ตกเครื่องบินพี่มันรู้สึกแย่สุดๆคือเราไม่ได้เหมือนตอนวัยรุ่นน่ะที่คิดว่าตกแล้วก็ซื้อตั๋วตามไปก็คงทันพี่ยืนอยู่สนามบินแล้วพี่ก็ยืนจืดๆอยู่อะแบบเชื่อน้องๆก็คือน้องๆที่ออฟฟิศเราทั้งนั้น
งานก็คืองานของลูกค้าที่เราโหไปขายไปพรีเซนต์ต่างๆนานาเพื่อทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อนพิธีกรที่ไปด้วยกันในโจ๊กก็เพื่อนกันแท้ๆตัวนั้นพี่แบบเป็นหลายชั่วโมงที่อยู่สนามบินแล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนคงขึ้นไปนอนสลิปบ็อกซ์สบายใจเฉิบเพื่อรอเครื่องบินอ่ะเหล่านั้นแม่งแบบทบทวนว่าเราก็ไม่ได้ช่วยนี่หว่าแต่ว่าทำไมมันพลาดขนาดนี้ได้วะแล้วถ่ายเสร็จวันนั้นแบบทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยผ่านไปได้อะไม่อย่าใช้คำว่าผ่านไปได้ด้วยดีไม่งั้นจะเสียนิสัยไม่งั้นจะเป็นคนเฮี้ยคนหนึ่งแหละที่แบบโอ๊ยวันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีเลยสุดยอดเวลี่กู๊ดโดยไม่สลดเฮี้ยอะไรเลยไม่ได้นี่รู้สึกแย่ๆมากแล้วขอโทษนะโทษทีนะทุกคนนะขอโทษอย่างจริงจังโอ้โหฟุ้งมาเชีย พี่บอยมาฝากคำถามถึงนายว่านนะครับ อยากจะถามว่านว่า ถ้าให้ว่านเลือกเป็นตัวการ์ตูน1ตัวว่านจะเลือกเป็นตัวอะไร เอาตัวการ์ตูนที่ไม่ซ้ำกับในเพลงที่เคยแต่งนะฮะ เราคุยกันเรื่องการ์ตูนกับพี่บอยเยอะเหมือนกันนะคือพี่จะชอบการ์ตูนประเภทแบบตัวแถว2อ่ะไม่เอาเดเคซุงิใช่ไหมไม่เคยเอาที่แต่งเพลงมาแล้วจริงๆแบบมันลูเซอร์มากไปมันก็ไม่ดีนะในชีวิตประจำวันอ่ะมันก็ต้องเป็นตัวที่ไม่ต้องเท่ไม่ต้องโดดเด่นที่สุดแต่ว่าเก่งพอประมาณอย่างเงี้ยมันคือตัวการ์ตูนที่ดีตัวการ์ตูนที่ทำให้เรื่องมันรันแบบสนุกให้เลือกได้ผมชอบมิซากิทาโร่เป็นคู่หูของซึบาสะคือเหมือนกับเขาฝึกฝนนะเขาฝึกฝนเขาหมั่นเพียรเขาทำทุกอย่างในขีดจำกัดของร่างกายที่เขาไม่ได้แข็งแรงแบบซึบาสะไม่ได้เป็นคนยิงประตูด้วยตัวเองอ่ะเขาก็สามารถส่งบอลดีๆไปให้ทีมมันเกิดผลสำเร็จได้นะครับซึ่งเขาก็ยังไม่ได้เคยเป็นพระเอกอ่ะนี่คือบุคคลแถว2ที่ยอดเยี่ยมมีประโยชน์ต่อทีมมีความจริงใจต่อความต้องการของตัวเองมีความฝันที่ดีโอ้จ้านะตัวอยากรู้ว่าสำหรับว่านแล้วในปี 2023 ว่านคิดว่าอะไรสำคัญที่สุดในชีวิตระหว่างงานเงินครอบครัวแล้วก็สุขภาพตอบเลยอันนี้ตอบเร็วๆเลยสุขภาพคือสุขภาพดีไม่ใช่ว่าคุณต้องดูแลสุขภาพอย่างเดียวนะไม่ใช่แบบไปออกกำลังกินของดีๆอะไรเงี้ยแล้วคุณจะสุขภาพดีแม่งไม่ใช่เลยเว้ยสุขภาพดีมันจะพาไอ้3อย่างแรกมาด้วยเรื่องนี้เตือนกันไปกันมาตั้งแต่วัยรุ่นไม่มีใครเชื่อแต่พอคุณได้สัมผัสกับความสายลมแห่งความเริ่มแก่ของคุณเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าอ๋อมึงไม่มีเงินแน่ๆถ้าสุขภาพมึงไม่ได้แล้วก็ไม่มีเวลาไปดูแลใครในครอบครัวด้วยเพราะเขาต้องมาดูแลคุณจะเป็น Family Time ที่แย่มากเลยนะเพราะว่าเขาต้องยกข้าวต้มมาเสิร์ฟคุณเพราะคุณลุกไม่ไหวอย่างเงี้ยเวลาครอบครัวคุณจะเป็นกับเฟสเลยจะกลายเป็นเวลาที่แบบโอ้โหอีกแล้วเกรงใจพ่อแม่สุดๆนะครับแล้วรายงานอย่างเงินมันก็นั่นแหละถ้าคุณไม่ได้แข็งแรงพอคุณออกไปทำไม่ได้ฉะนั้นผมตอบคุณลุกเลยว่าสุขภาพครับแน่นอนเลยครับปี 2023 โอ้มาทุกอาจารย์เลยคราวนี้ที่อยากให้ว่านเขียนเพลงสักเพลงหนึ่งที่ทุกประโยคไม่ลงท้ายด้วยสระไอหรือสระอายว่านทำได้ที่รอฟังได้ครับอันนี้เป็นคำถามที่ต้องตอบยังไงบอกได้ครับเดี๋ยวในอัลบั้มนี้มีพื้นที่อยู่เดี๋ยวผมจะเขียนเพลง1เพลงให้พี่นิ่มได้ประทับใจนะครับโดยไม่ลงสระไอหรือสระอายเพราะจริงๆแล้วถ้าเราเริ่มต้นตอนเด็กๆการเขียนเพลงง่ายสุดมันคือคำไทยมันจะมีสระไอสระอายที่มันลงคำเพลงรักก็ต้องมีคำว่าหัวใจคำถามได้ยังไงมันจะลงสระพวกนี้เยอะแต่ถ้าเราไปตั้งแง่เลยว่าไม่เอาเราเอาสระเกิลได้ไหมเนี่ยมันได้แต่ว่ายังไม่เคยลองแบบฟิกซ์เอาไว้เดี๋ยวผมจะจัดการให้อาจารย์ย่าอย่างสาสมนะครับได้ครับโอ้ครับบอสคือย้อนหลังกลับไปเรารู้จักกันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สมัย AF นะคะตอนที่อยู่ในบ้าน AF เนาะแล้วก็เป็นแฟนคลับนะคอยเชียร์ก็เลยมีคำถามว่าถ้าสมมติว่าเราย้อนเวลากลับไปได้อะค่ะแล้วกลับไปถึงตรงนั้นเนี่ยตอนที่อยู่ตรง AF อะว่าน่ะทำโชว์ตั้งหลายอันเนาะอยากกลับไปแก้ไขโชว์ไหนมากที่สุดแล้วถ้าแก้เราจะแก้ให้มันเป็นยังไงเป็นคำถามที่ฝากไว้ช่วยตอบหน่อยนะคะอยากรู้จริงๆโอ้โหเอาจริงๆแล้วเนี่ยนะมันไม่ค่อยดีสักโชว์เลยนะไม่ดีเลยนะพี่ชอตถามเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่านั่นคือเขาเรียกว่าการขึ้นเวทีครั้งแรกๆมันก็จะมีความแบบประดับประเดิดเยอะมากเลยครับมันมีอยู่ไม่นานอะอยู่ประมาณ8โชว์จริงๆมันไม่ค่อยอยากแก้เท่าไหร่แต่ถ้าสมมติแก้ได้ผมอยากแก้วันสุดท้ายที่ผมอยู่ก็ได้เพลงอะไรพรหมลิขิตสุนทราภรณ์พอสุนทราภรณ์มาเราก็จะแบบว่ามีอารยะขัดขืนของเราว่าแบบการออกคำแบบ
แบบวิถีของเพลงแบบสุนทราภรณ์ต้องชัดเจนต้องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆตอนนั้นเราก็วัยรุ่นมากอายุประมาณ19 ขวบเราก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไมมันร้องแบบที่เราชอบไม่ได้วะร้องแบบพี่ติ๊กเพกาวกำลังมาเลยตอนนั้นเนี่ยปล่อยวางคือสิ่งเธอแต่มันต้องร้องได้ดิสุนทรภรณ์เฮ้ยมันต้องแบบร้องแบบใหม่ๆดิครับแล้วก็มีอาจารย์แบบมีต้นตำรับเลยนะจากวงสุนทรภรณ์เขาก็มาบรรยายมาอธิบายให้เราฟังอยู่ 2-3 ชั่วโมงแต่เราดื้อเราก็แบบว่านี่เราเคยฟังพรหมลิขิตเวอร์ชันพี่โป้โยคีเพย์บอยเพราะดีนะก็เลยไม่เอาที่เขาสอนเนี่ยมาใช้ทั้งหมดมันก็เลยเออร์เลอร์เยอะแล้วเป็นสำคัญคือเป็นสัปดาห์ที่แม่ต้องไปฉีดยาที่ส้นเท้าเพราะว่าเป็นรองช้ำเพื่อจะมาดูแล้วเราก็ทำแบบไม่ดีอ่ะคือไอ้ตกรอบแบบไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะแต่แค่รู้สึกว่าถ้าพอย้อนกลับมาดูแล้วอันไหนหงุดหงิดที่สุดอ่ะน่าจะเป็นอันเนี้ยที่แบบโอ้โหของมันไม่ได้ยากเสือกไม่ฟังที่อาจารย์เขาสอนเองก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็รู้สึกว่าแก้อันนี้แหละไม่ต้องเข้ารอบต่อก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยมีใครที่เขาเก่งกว่าคุณแนะนำก็จำแล้วนำมาใช้ซะเพราะไม่งั้นเขาไม่เข้ามานั่งพูด 2-3 ชั่วโมงหรอกไอเด็กดื้อนี่ 2-3 ชั่วโมงพูดไปมึงก็ไม่ฟังจะมาพูดทำไมถ้าผมแก้ได้ผมคงแก้โชว์นี้แล้วก็ไม่ได้แก้เรื่องความผิดพลาดของโชว์ของแบบทีมงานอะไรทั้งสิ้นน่าจะแก้ที่ทัศนคติของผมเองว่าฟังคนที่เขาเติบโตมาก่อนเราแล้วเขาเก่งกว่าเราบ้างซะเถอะแล้วเอามาใช้แล้วมันจะดีครับพี่ชอตโอ้ถ้าเป็นรายการประชาชื่นนะคะแม่เนี่ยจะชอบรายการนี้มากต้องบอกว่ามากและเสียงยาวถึงไม่ใช่ Story Channel ทำหรือไม่ใช่พี่ว่านทำเนี่ยแม่ก็ชอบอยู่ดีสิ่งที่เขาทำเนี่ยกับการที่ให้ความสุขคนดูเนี่ยเขาน่าจะสุขยิ่งกว่าตั้งแต่เขาเริ่มโตมาเนี่ยจนถึงณปัจจุบันเขาก็ไม่มีอะไรที่ทำให้พ่อแม่เสียใจเขาดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดีเรียกว่าดีมากจนแบบบางทีแบบเนี่ยเวลาพูดถึงไอ้ความแบบเนี้ยมันเป็นอะไรซึ่งแบบมันตื้นตันมันได้รับจากเขาจนแบบบางทีแบบถามก็ว่าเอาความสุขตัวเองบ้างนะรู้สึกว่าเป็นเด็กดีพอสมควรนะครับดูแลพ่อแม่ดีก็พ่อก็สบายใจคิดว่าดูแลบริวารแล้วก็ครอบครัวได้ต่อไปปีใหม่เนี้ยแม่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกเนี่ยแล้วก็ความที่ลูกเนี่ยดูแลพ่อแม่มาเป็นอย่างดีขอให้ลูกมีความเจริญยิ่งขึ้นไปนะไม่ว่าจะจับงานอะไรหรือทำเพลงอะไรขอให้เป็นที่ติดหูติดปากคนทั่วโลกใบนี้นะลูกนะดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็รีบแต่งงานซะ เพราะว่าคุณพ่ออยากเลี้ยงหลานแต่ก็แล้วแต่ลูกนะลูกของแบบนี้บอกแล้วว่าชีวิตคู่เราต้องเลือกเองใครเลือกให้เราไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยลูกต้องเลือกเองไม่ร้องไห้ เอาเป็นว่าขอให้ลูกมีสุขภาพที่ดีขอให้ลูกมีทีมงานที่ดีขอให้ลูกมีงานที่ดีขอสิ่งดีๆเข้ามาหาลูกแล้วทุกๆอย่างมันก็จะดีมีความมั่นคงมีความสุขตลอดไปสยโย ขอบคุณครับไม่ได้ถามอะไรนี่อันนี้ไม่ได้เดาไว้นะแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ว่าขอบคุณมากนะทีมงานทุกคนที่คือปกติอยู่บ้านเนี่ยไม่ค่อยคุยกันหรอกหมายถึงว่าไม่ค่อยได้พูดอะไรที่มันต้องพูดแบบเนี้ยมันไม่จำเป็นต้องพูดเพราะคนมันอยู่ด้วยกันบ่อยๆพี่จะพูดว่ายังไงดีล่ะคือที่เรามีพวกเราอยู่ตรงนี้ที่มีพี่ที่มีช่องวันนี้ที่มีออฟฟิศนี่มีคนดูตรงนี้ก็คือนี่คือเป็นเรียกว่าเป็นกระถางและดินของพี่แล้วกันเขาง่ายมากนะคือเขาเป็นคู่รักที่พี่แบบใช้เป็นแบบนี่คือหนึ่งในอุดมคติของพี่เลยบางคนจะพูดเรื่องนี้เยอะซึ่งอันนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ
บางคนจะพูดเรื่องทำดีกับพ่อแม่ ความกตัญญูจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จพี่ว่าเราต้องมองใหม่เราต้องมองภาพกว้างทฤษฎีนี้ไม่ได้ผิดแต่ไม่ได้ถูกทั้งหมดคนกตัญญูไม่สำเร็จก็มีคนอกตัญญูสำเร็จก็มีฉะนั้นพี่จะบอกว่าพี่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ของพี่พ่อกับแม่เนี่ยมันมีความรู้สึกว่าโอเคมากๆอันนี้ใช้คำว่าโอเคมากๆเนี่ยคือเขาไม่ได้พยายามเลี้ยงเราให้โตแล้วคาดหวังอะไรแล้วแต่ละกันสอนไปเรื่อยๆสอนจนแบบรู้สึกว่าโอเคละไม่ได้มีการทดทวงอะไรเลยไม่ได้มีการทำอะไรทั้งสิ้นว่าแบบข้าวเงินเวลาคือเขาไม่เคยร้องอะไรแบบนั้นกลับมาโดยที่รู้สึกว่าการที่เราทำหลายคนเรียกว่าอุ๊ยดูแลกตัญญูดูแลพ่อแม่จริงไม่ใช่มันคือทำเหมือนที่เขาทำมาให้เราทำมาเมื่อก่อนพี่แบบทำไมแม่ไปทำงานแล้วก็ซื้อพลังกลับบ้านผัดซีอิ๊วถั่วแป๊บอะไรก็ไม่รู้ใครจะกินหรือไม่กินไม่รู้หิ้วกลับมาพลังจนทุกวันนี้พี่ติดเป็นนิสัยคือไปซื้อร้านนี้ไปกินร้านนี้ถ่ายร้านนี้เฮ้ยฟิลเดี๋ยวพี่ฝากสั่งกลับไปให้พ่อหน่อยพ่อต้องชอบกินความสัมพันธ์มันก็จะเกิดขึ้นจากความคิดถึงเขาก็เลยซื้อไอ้นี่กลับมาให้เขามีอยู่วันหนึ่งนะครับเมื่ออันนี้บอกคนดูด้วยมีอยู่ประมาณสักวันเกิดปีที่แล้วปี 2022คืออันนี้หลายคนผมไม่ได้ให้ใครไม่เคยให้ใครดูเลยนะแล้วก็คิดว่าคงถ้าไม่จำเป็นจริงๆจนกว่าผมจะแบบจากโลกนี้ไปสมุดเล่มนี้มันจะเป็นผมคนเดียวที่มีสิทธิโดยชอบธรรมที่จะได้ดูมันเป็นการ์ดของแม่กับพ่อแต่เขาบันทึกมันเอาไว้ในสมุดเล่มหนึ่งปกสีฟ้าก็จะเขียนยาวๆมาสรุปย้อนดูไปเรื่อยๆโหเขียนมา13-14 ปีแล้วยังไม่ถึงครึ่งเล่มเลยจนปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันเกิดที่แปลกที่สุดคือปกติแม่จะเขียนยาวมากเขาจะมีอะไรต้องบอกอะไรที่ห่วงของแม่ไม่ต่ำ3 หน้าทุกทีฟืดพ่อก็สไตล์พ่อบรรทัดเดียวปี 2022 ที่ผ่านมาแม่เขียนสั้นที่สุดในโลกตั้งแต่รู้จักแม่มาคือพี่รู้สึก2 แบบในครั้งเดียวกันคือดีใจเพราะว่าหมดเรื่องสอนแล้วที่เหลือเรื่องของมึงไปใช้ชีวิตหมดสิ่งที่จะต้องเตือนที่ต้องห่วงต่อการปฏิบัติต่อคนอื่นหมดเรื่องละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือวงคือเอาไงต่อดีวะมันไม่มีแบบไลฟ์ไกด์มันหายไปคือแบบเขาอาจจะต้องแบบสำรวจว่าเฮ้ยปีนี้เราเลอร์อะไรแล้วเขาก็มาทดไว้ให้แต่นี้คือเขาเขียนน้อยจนแบบเอาไงต่อดีวะแต่ก็ไม่เป็นไรก็เลยลงมาคุยกันขอบคุณมากครับเรียบร้อยอ่านและสั้นมากเลยก็ไม่รู้จะเขียนอะไรเอาไปดองตั้ง 7-8 วันนะไม่ยอมเขียนกลับมาก็ดีก็เป็นเรื่องที่ดีซึ่งก็ทุกอย่างที่เขาเขียนมาเนี่ยพี่ก็ปรับใช้มาตลอดนะปรับใช้มาตลอดซึ่งมันก็น่าจะสมบูรณ์แบบสำหรับสิ่งที่เขาอยากสอนน่าจะโอเคแล้วแหละสำหรับมุมของพวกเขา2 คนนะครับก็พรทุกอย่างที่ส่งมอบมาเมื่อกี้น้อมรับไว้ด้วยความรักนะครับเพราะว่าไม่ได้ส่งมาถึงลูกคนเดียวส่งมาถึงมีบริวารที่ดีด้วยนะครับแล้วก็แม่ก็บอกตลอดว่าทำงานด้วยกันเนี่ยก็ให้มันแบบพากันไปในทางที่ดีดูแลให้เขาแบบมีความสุขใจสุขกายกันไปนะครับก็คงประมาณนี้มันก็คงจะชีวิตคนเรามันมีประมาณนี้แหละผมว่านะ enjoy นะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ฝากประชาชื่นปี 2023 ด้วยนะครับยังคงเข้มข้นอบอุ่นหัวใจเช่นเคยนะครับแล้วก็หากมีทีมงานจาก Soloist Channel ไปรบกวนใครจนเกินไปนะครับก็ขอโทษไว้ตรงนี้ด้วยนะครับซึ่งไม่น่ามีอะไรเพราะเราไปแบบเนิบๆอยู่แล้วฝากด้วยนะทุกคนขอบคุณมากนะครับยอดเยี่ยมไปเลย enjoy นะบายสวัสดีครับสวัสดีครับ